ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาตหรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับในตอนนี้จะเป็นการสร้างสัญลักษณ์รูปตัดเพื่อทำการวาดรูปตัดในขั้นตอนถัดไปครับโอเคครับหลังจากได้รูปด้านมาครบทั้ง4รูปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการทำรูปตัดครับในขั้นตอนแรกเราก็จะต้องทำเป็นสัญลักษณ์ของตัวรูปตัดขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเป็นการระบุว่าในส่วนของรูปตัดนั้นจะเป็นตัดผ่านส่วนไหนนะครับขั้นแรกก็ Copy ในส่วนของตัวสัญลักษณ์รูปด้านมาก่อนครับก็กดระเบิดครับกด X Enter ทีนึงครับแล้วก็เอาในส่วนของสัญลักษณ์รูปด้านนะครับมาทำเป็นสัญลักษณ์รูปตัดนะครับโดยทั่วไปก็จะเป็นการตัดผ่านห้องน้ำหรือไม่ก็บันไดนะครับในที่นี้ของตัวบ้านเราไม่มีบันไดนะครับเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดผ่านในส่วนของห้องน้ำนะครับโดยการตัดตามลายนี้เลยนะครับสีแดงนะครับในส่วนของแนวตั้งก็จะตัดผ่านลายสีเขียวนะครับก็จะเป็นเส้นแนวตัดตามรูปเลยนะครับสีเขียวเป็นแนวตั้งแล้วก็สีแดงเป็นแนวนอนนะครับทีนี้ก็ Copy ตัวสัญลักษณ์มาใช้ก่อนนะครับทีนี้ในส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งไปนะครับแล้วก็เหลือไว้ที่เลข3กับเลข4ก็ได้นะครับแล้วทีนี้ก็ใช้คำสั่ง move ครับ m enter ครับขึ้นไปไว้ด้านบนครับให้ตัดผ่านตัวห้องน้ำนะครับที่เราวางแผนไว้จากนั้นกด pl ครับ polyline แล้วก็ลากเส้นลงมาเป็นเส้นแนวรูปตัดนะครับทีนี้ก็ไปเปลี่ยนเลเยอร์นะครับเป็นเลเยอร์ dims นะครับเป็น dimension แล้วก็ในส่วนของ property ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของลายไทยก็เป็นเส้นปะครับทีนี้เราก็จะเลือกเป็นเส้น center นะครับเพราะว่าเส้นที่ระบุเป็นรูปตัดจะต้องเป็นเส้น center line นะครับแล้วก็ปรับสเกลเป็น 0.5 นะครับทีนี้ในส่วนของสัญลักษณ์รูปตัดครับก็ทำการเปลี่ยนสีเป็นดิมนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง match property ลงไปที่เส้นตัวกลางนะครับในส่วนของรูปตัดสัญลักษณ์รูปตัดเราก็จะเริ่มที่ A ครับในส่วนของเลขแบบก็ค้างไว้ที่ A00 ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาจัดทีหลังในส่วนของเส้นแนวตัดครับก็วาดเพิ่มเติมลงมาด้านล่างครับเป็น PL polyline ครับแล้วก็คลิกลากลงมาเป็นแนวของรูปตัดอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของหัวลูกศรทิศทางรูปตัดครับก็ใช้เมนู H Enter ครับขึ้นมาแล้วก็เลือกลายเป็น Solid นะครับจากนั้นกด Pick Point ครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่หัวลูกศรครับเพื่อทำการเติมสีให้เต็มนะครับแล้วก็กดโอเคครับทีนี้ใช้คำสั่ง Match Property ครับ MA ป้ายสีจากเส้นปะด้านบนนะครับเส้น Center Line มาป้ายไว้ที่เส้นแนวตัดด้านล่างครับจากนั้นเราก็จะทำการทำรูปตัดอีกด้านหนึ่งนะครับสัญลักษณ์รูปตัดในส่วนที่2นะครับรูปตัด B ครับก็ลากสัญลักษณ์ไปวางไว้ตรงที่แนวห้องน้ำนะครับจากนั้นใช้คำสั่งเดิมครับ pl ครับ polyline วาดเส้นขึ้นมานะครับหรือไม่ก็ทำการ copy เส้นจากด้านบนมาเลยก็ได้นะครับ co คลิกแล้วก็ copy นะครับเอามาวางไว้ที่มุมของรูปวงกลมนะครับแล้วก็ใช้เมนู ro นะครับ rotate นะครับพิมพ์ ro แล้วก็คลิกไปที่มุมของวงกลมลากขึ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการแมทในส่วนของตัวสัญลักษณ์หัวลูกศรก็ copy มาวางไว้เหมือนเดิมนะครับ co copy จากนั้น rotate ro ครับคลิกลากขึ้นครับแล้วก็ลากให้ไปตรงแนวกับเส้นของรูปตัดนะครับเราจะเอาเมาส์ไปวางไว้เฉยๆนะครับแล้วก็เอาเมาส์ลากมาทางขวาก็จะเห็นเป็นเส้น project line ขึ้นมาแล้วก็ค่อยคลิกวางนะครับจากนั้นในส่วนของสัญลักษณ์สีเหลืองครับก็ใช้วิธี match property สีแดงของรูปตัด A นะครับมาป้ายครับในส่วนของภายใน 03 ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปตัด B ครับทีนี้ก็เลือกสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับทั้ง4จุดครับทั้งหัวลูกศรแล้วก็ทั้งหัววงกลมนะครับแล้วก็กดคำสั่งบล็อกครับ B Enter แล้วก็พิมพ์ขึ้นมาเป็นว่า section A symbol นะครับแล้วก็กดโอเคครับในส่วนของ section B ก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับก็คือคลิกเลือกทั้งหัวลูกศรแล้วก็ตัวหัววงกลมของ section B ครับกดบล็อก Enter 1 ครั้งแล้วก็พิมพ์ว่า section B symbol นะครับจากนั้นกดโอเคครับก็จะได้เป็นบล็อกของสัญลักษณ์รูปตัดขึ้นมาทั้ง A และ B นะครับทีนี้เราทำการ Copy ครับ co Copy แล้วก็คลิกตรงจุดอ้างอิงนะครับจุดตัดของเส้นกริดลายครับไปวางไว้ที่แปลนหลังคาด้วยนะครับทีนี้ตัวหนังสือติดนะครับก็ move ออกมาหลบในส่วนของตัวสัญลักษณ์ของรูปตัดนะครับท
ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำสัญลักษณ์รูปตัดนะครับในส่วนถัดไปก็จะเป็นการทำรูปตัดนะครับของรูปตัด A และ B ครับอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมในส่วนของ reference ทิ้งไว้นะครับในส่วนของตัว reference ก็ก๊อปสัญลักษณ์รูปตัดมาวางไว้เพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นตัวอ้างอิงในการวาดรูปตัดนะครับทั้งรูปตัด A แล้วก็รูปตัด B นะครับสัญลักษณ์ทั้ง2ตัวก็ CO copy มาวางไว้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันในตอนถัดไปการทำรูปตัด A และ B นะครับขอบคุณครับ